ดูแล้วครับพี่บาสตัวนี้กินกลางน้ำอะเคาะขึ้นมาสูงมากแล้วเคาะขึ้นมาสัก20 เมตรได้แล้วนะไม่รู้ปลาอะไรนะครับไม่รู้นะครับ มาแล้วขาวๆครับจะไหวโขงก็เป็นอาจจะไถ่มันสูงขึ้นนะคงจะเป็นมันแหละมาแล้วครับขาววับแล้วครับโฉมไม่ใช่มันกินฝูงอันนี้เลยวะเฮ้ยตัวสวยด้วยครับเยี่ยวแตกเลยโอ้ยใหญ่ด้วยผมใหญ่ครับโอ้ดูเกี่ยอะไรดิฟแน่นอนครับโอเคนะครับ